แล้วแล้วนิดนึงแล้วก็เรียกอ้อมอ้อมมันบ่ดีเพราะว่าคันบ่มีอันมันหลุดลงถามโอ้บ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ห้อยบ่เอาเลยเพราะว่าย่ำนี่อาบน้ำอุ่นโอ้ยบ่เอาได้ไปเสี่ยงกับเย็นน้ำชีวิตคันเดียวน้ำคันเดียวบ่เอาชีวิตเสี่ยงเด้อจิน้ำคันเดียวโอ้จะสั่งตัวละหลายแสนอยู่เขาก็บาปรู้ปานนั้นเด้อเนี่ยมาหาเปรียบเทียบกันอาบแบบอุ่นน่ะดีว่าเด้อชุดใหม่มั้ยกูชุดเดี๋ยวบ่แห้งขนาดนั้นรู้สึกคันคายเนาะ